ในหน้าประวัติศาสตร์อันโชคเลือดของจีนมหาราชหลายองค์ทุ่มกำลังทหารนับแสนเพื่อยึดครองดินแดนแต่มีสตรีเพียงนางเดียวที่ดึงกษัตริย์ของศัตรูขึ้นมาบนเตียงของนางปรนเปรอจนตายใจนานถึง30 ปีก่อนจะใช้ลานตำหนักของนางเองเป็นลานประหารเชือดคอเขาเพื่อฮุบแผ่นดินสตรีผู้นั้นคือหมี่เยี่ยไทเฮาองค์แรกแห่งแผ่นดินมังกรโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 23 นางพญาผู้พลิกฟ้าหมี่เยี่ยจากสตรีของแถมสู่ไทเฮาองค์แรกผู้กุมชะตารัชฉินท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราพลิกหน้าประวัติศาสตร์ยุคเลียดกกหรือยุคสงครามระหว่างแคว้นจั่นกัวภาพจำแรกที่พุ่งเข้ามาในหัวของพวกเราทุกคนคงหนีไม่พ้นภาพของกองทัพรถม้าศึกนับหมื่นคมหอกคมดาบที่อาบโฉลมไปด้วยเลือดและเหล่ายอดกุนซือบุรุษเพศผู้ใช้มันสมองพลิกฟ้าคว่ำดินประวัติศาสตร์ในยุคนั้นถูกขีดเขียนขึ้นด้วยน้ำหมึกสีเลือดของลูกผู้ชายครับมันคือยุคที่ผู้แข็งแกร่งกลืนกินผู้อ่อนแอเป็นยุคที่บุรุษเป็นใหญ่และเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของแว่นแคว้นแต่ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่ครับว่าภายใต้เงาของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นยังมีสมรภูมิอีกแห่งหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่หลังกำแพงวังอันสูงตระหง่านสมรภูมิที่ไม่มีเสียงกลองศึกบดบังไม่มีฝุ่นควันจากกีดเท้าม้ามีเพียงกลิ่นหอมของเครื่องหอมสตรีรอยยิ้มที่เคลือบด้วยยาพิษและการเชือดเฉือนกันด้วยเล่ห์เหลี่ยมที่อำมหิตไม่แพ้สนามรบใดๆในใต้ล่านั่นคือสมรภูมิแห่งวังหลังในยุคที่สตรีถูกตีค่าเป็นเพียงสมบัติหรือเครื่องมือทางการเมืองพวกนางไม่ต่างอะไรกับผ้าไหมเนื้อดีหยกชั้นเลิศหรือม้าสายพันธุ์เยี่ยมที่ถูกเจ้าผู้ครองแคว้นส่งมอบให้แก่กันเพื่อเป็นบรรณาการเชื่อมสัมพันธไมตรีสตรีเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์เลือกคู่ครองไม่มีสิทธิ์กำหนดอนาคตของตนเองพวกนางถูกพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนตั้งแต่วัยเยาว์เพื่อไปทำหน้าที่เป็นเบี้ยบนกระดานอำนาจของบุรุษและในบรรดาสตรีเหล่านั้นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมาในแคว้นฉู่แคว้นมหาอำนาจแห่งแดนใต้ผู้ซึ่งประวัติศาสตร์ได้จารึกนามของนางไว้ในฐานะสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งเท่าที่แผ่นดินมังกรเคยมีมานามของนางคือหมี่เยี่ยหมี่คือแท้ราชวงศ์ของเจ้าผู้ครองแคว้นฉู่ครับหมี่เยี่ยเกิดมาในฐานะองค์หญิงแห่งแคว้นมหาอำนาจฟังดูเหมือนชีวิตของนางควรจะโรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงกลับโหดร้ายกว่านั้นมากเพราะมารดาของนางไม่ได้เป็นพระมเหสีองค์โปรดไม่ได้มีพื้นเพมาจากตระกูลขุนนางใหญ่โตเป็นเพียงพระสนมระดับล่างที่ไร้ซึ่งปากเสียงและอำนาจใดๆในวังหลังของแคว้นฉู่ที่เต็มไปด้วยการแก่งแย่งชิงดีหมี่เยี่ยจึงเติบโตขึ้นมาในฐานะองค์หญิงชายขอบเป็นเพียงเงาจางๆที่ไม่มีใครให้ความสำคัญท่านผู้ฟังลองหลับตาจินตนาการดูนะครับในขณะที่องค์หญิงสายเลือดแท้ผู้เกิดจากพระมเหสีได้สวมใส่ผ้าไหมสีสันสดใสมีข้าราชบริพารคอยเอาอกเอาใจได้รับการศึกษาชั้นเลิศและถูกวางตัวให้เป็นตัวหมากสำคัญในการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับมหาอำนาจหมี่เยี่ยกลับต้องเรียนรู้วิธีการซ่อนตัวนางต้องคอยสังเกตอารมณ์ของผู้คนรอบข้างเรียนรู้ที่จะเก็บซ่อนความฉลาดหลักแหลมของตนเองเอาไว้ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉยเพราะในวังหลังที่เต็มไปด้วยความริษยาการทำตัวโดดเด่นสำหรับคนที่ไร้รากฐานอำนาจคอยคุ้มครองมันก็คือการรนหาที่ตายดีๆนี่เองและแล้ววันที่พลิกผันชะตากรรมของหมี่เยี่ยก็มาถึงเพื่อรักษาความมั่นคงทางการเมืองแคว้นฉู่ได้ตัดสินใจส่งตัวองค์หญิงสายเลือดแท้ซึ่งก็คือพี่สาวต่างมารดาของหมี่เยี่ยไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีกับฉินหุ้ยเหวินอ๋องกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นฉินทางทิศตะวันตกขบวนเสด็จถูกจัดเตรียมอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติมหาอำนาจแดนใต้ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สมบัติและข้าทาสบริวารนับพันถูกจัดเตรียมเพื่อส่งตัวเจ้าสาวและตามธรรมเนียมของยุคจั่นกัวเมื่อองค์หญิงผู้สูงศักดิ์ออกเรือนจะต้องมีขบวนสตรีพ่วงท้ายหรือที่เรียกในภาษาจีนว่าอิ่งติดตามไปด้วย
สตรีเหล่านี้มักจะเป็นน้องสาวต่างมารดาหรือหญิงสาวจากตระกูลขุนนางชั้นรองพวกนางถูกส่งไปพร้อมกับเจ้าสาวเพื่อจุดประสงค์ที่เจ็บปวดที่สุดนั่นคือการเป็นตัวสำรองหรือของแถมครับหากพระมเหสีองค์หลักล้มป่วยบกพร่องต่อหน้าที่หรือไม่สามารถให้กำเนิดพระโอรสได้สตรีพ่วงท้ายเหล่านี้จะต้องทำหน้าที่ทดแทนเพื่อให้แน่ใจว่าสายเลือดของแคว้นฉู่จะได้ฝังรากลงในราชวงศ์ฉินอย่างแน่นอนพวกนางคือหลักประกันทางการเมืองที่มีลมหายใจและหมี่เยี่ยก็ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในสตรีพ่วงท้ายขบวนนั้นในวันที่ขบวนเสด็จเคลื่อนตัวออกจากนครหลวงแห่งแคว้นฉู่หมี่เยี่ยนั่งอยู่ในรถม้าคันเล็กๆที่ตามหลังรถม้าคันใหญ่โตโออาของพี่สาวนางเปิดม่านหน้าต่างทอดสายตามองแผ่นดินเกิดอันอุดมสมบูรณ์ที่ค่อยๆห่างไกลออกไปทุกทีดินแดนเจียงหนานที่มีแต่ความชุ่มชื้นเสียงพิณและบทกวีกำลังถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเพื่อมุ่งหน้าสู่ดินแดนทิศตะวันตกแคว้นฉินดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความแห้งแล้งหนาวเหน็บป่าเถื่อนและกฎหมายที่เข้มงวดดุจเหล็กกล้าการเดินทางข้ามผ่านหุบเขาและสายลมหนาวที่พัดบาดผิวหนังทำให้หมี่เยี่ยตระหนักได้ถึงสัจธรรมข้อหนึ่งชีวิตของนางไม่ได้เป็นของนางอีกต่อไปนางเป็นเพียงสิ่งของที่ถูกโยนข้ามแผ่นดินและนับจากวินาทีที่ก้าวเท้าเข้าสู่ด่านหานกู่กวนแห่งแคว้นฉินนางจะต้องทิ้งความอ่อนแอแบบสตรีชาวฉู่ไปให้หมดสิ้นหากอยากมีชีวิตรอดในดงหมาป่านางก็ต้องสวมหัวใจที่เยือกเย็นยิ่งกว่าหมาป่าเมื่อขบวนบรรณาการเดินทางมาถึงเมืองเสียนหยางนครหลวงแห่งแคว้นฉินความแตกต่างทางวัฒนธรรมก็กระแทกเข้าใส่หมี่เยี่ยอย่างจังวังหลวงของแคว้นฉินไม่ได้ถูกตกแต่งด้วยสีสันฉูดฉาดไม่ได้มีสถาปัตยกรรมที่อ่อนช้อยงดงามเหมือนแคว้นฉู่แต่มันถูกสร้างขึ้นด้วยหินก้อนมหึมาเน้นสีดำอันเป็นสีประจำแคว้นทุกตารางนิ้วแฝงไปด้วยความรู้สึกกดดันขึงขังและน่าเกรงขามพี่สาวของหมี่เยี่ยได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นหวังโฮ่พระมเหสีกุมอำนาจสูงสุดในวังหลังอย่างสง่างามในขณะที่หมี่เยี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเพียงพระสนมระดับล่างที่มีตำแหน่งเรียกว่าปาจื่อในระบบวังหลังของแคว้นฉินนั้นแบ่งลำดับขั้นไว้อย่างชัดเจนครับสูงสุดคือหวังโฮ่รองลงมาคือฟู่เหรินเหมยเหรินเหลียงเหรินและปาจื่อซึ่งถือเป็นลำดับที่ค่อนข้างต่ำต้อยนางจึงถูกเรียกขานอย่างเหินห่างว่าหมี่ปาจื่อท่านผู้ฟังครับการใช้ชีวิตอยู่ในสถานะหมี่ปาจื่อนั้นมันคือการเดินอยู่บนเส้นลวดที่ขึงตึงเหนือหุบเหวลึกหากนางทำตัวโดดเด่นเกินไปจนฉินหุ้ยเหวินอ๋องโปรดปรานนางก็จะกลายเป็นหอกข้างแคร่เป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของพระมเหสีซึ่งก็คือพี่สาวสายเลือดเดียวกันที่พร้อมจะสั่งฆ่านางได้ทุกเมื่อแต่หากนางทำตัวไร้ค่าไร้ตัวตนจนกษัตริย์หลงลืมนางก็จะถูกกลืนกินโดยวังวนแห่งการถูกทอดทิ้งขันทีและนางกำนันก็จะเหยียบย่ำและอาจต้องตายอย่างโดดเดี่ยวในตำหนักอันหนาวเหน็บโดยไม่มีใครเหลียวแลแต่หมี่เยี่ยไม่ใช่สตรีธรรมดาครับประสบการณ์การเป็นลูกเมียน้อยที่ถูกหมางเมินในแคว้นฉู่ได้หล่อหลอมให้นางมีความฉลาดทางอารมณ์ในระดับที่สูงล้ำนางรู้ว่าจังหวะไหนควรเงียบจังหวะไหนควรแสดงออกนางใช้เวลาในวังหลังอย่างเงียบเชียบไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งของเหล่าพระสนมองค์อื่นๆนางแซงทำเป็นสตรีที่เรียบง่ายสนใจแต่การเย็บปักถักร้อยแต่ในความเป็นจริงหูและตาของนางเปิดกว้างอยู่ตลอดเวลามีเยี่ยเฝ้าสังเกตและเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวฉินนางซึมซับปรัชญาการปกครองแบบนิติปรัชญาหรือฟาเจียที่เน้นความเด็ดขาดและกฎหมายนางแอบฟังเรื่องราวการศึกสงครามการทูตและกลยุทธ์การบริหารบ้านเมืองที่เหล่าขุนนางมักจะนำมาถกเถียงกันนางเปลี่ยนตัวเองจากดอกไม้เมืองใต้ให้กลายเป็นต้นหญ้าบนภูเขาหินที่แม้จะโดนเหยียบย่ำแต่ก็พร้อมจะแทงยอดขึ้นมารับแสงอาทิตย์ได้เสมอและด้วยความฉลาดหลักแหลมที่ไม่เหมือนสตรีใดในวังหลังนี้เองในที่สุดฉินหุ้ยเหวินอ๋องกษัตริย์ผู้มากด้วยวิสัยทัศน์
ก็เริ่มสะดุดตาในตัวหมี่ป้าจือพระองค์พบว่าสตรีพ่วงท้ายผู้นี้ไม่ได้มีแค่ความงามที่ซ่อนรูปแต่นางยังมีทัศนคติที่เฉียบขาดสามารถสนทนาเรื่องการเมืองและการศึกกับพระองค์ได้อย่างรู้เรื่องและลึกซึ้งซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งในหมู่พระสนมที่วันๆเอาแต่แต่งหน้าทาปากเพื่อเรียกร้องความสนใจความโปรดปรานที่ฉินหุ้ยเหวินอ๋องมีต่อหมี่เยี่ยนำมาซึ่งผลผลิตอันล้ำค่าที่สุดในชีวิตของนางได้ให้กำเนิดพระโอรสแก่แคว้นฉินนามว่าอิ๋งจี้การมีพระโอรสในวังหลังเปรียบเสมือนการได้รับเสื้อเกราะคุ้มภัยและตั๋วผ่านทางสู่อำนาจครับท่านผู้ฟังแต่มันก็เป็นดาบสองคมที่อาบยาพิษไว้เช่นกันเพราะในเวลาไล่เลี่ยกันพระมเหสีองค์หลักพี่สาวของนางก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสองค์โตนามว่าอิ๋งต้างซึ่งแน่นอนว่าอิ๋งต้างผู้นี้ได้รับการวางตัวให้เป็นองค์รัชทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์อย่างชอบธรรมแต่เพียงผู้เดียวอิ๋งต้างเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพละกำลังที่มหาศาลเป็นเด็กหนุ่มที่ดุดันบ้าพลังและชื่นชอบการใช้กำลังทางทหารซึ่งตรงกับรสนิยมของชาวฉินในยุคนั้นพอดีในขณะที่อิ๋งจี้ลูกชายของหมี่เยี่ยกลับเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดอ่อนน้อมและลุ่มลึกหมี่เยี่ยรู้ตัวดีครับว่าสถานการณ์ตอนนี้อันตรายถึงขีดสุดการที่ลูกชายของนางมีความฉลาดเฉลียวเกินหน้าเกินตาองค์รัชทายาทมันคือการแกว่งเท้าหาเสี้ยนนางรู้ดีว่าพระมเหสีผู้เป็นพี่สาวกำลังจ้องมองอิ๋งจี้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความระแวงและจิตสังหารเพื่อปกป้องชีวิตลูกชายมีเยี่ยต้องกลืนเลือดตัวเองนางสั่งสอนอิ๋งจี้อย่างเข้มงวดไม่ให้เขาแสดงความฉลาดออกมาให้ใครเห็นนางสอนให้ลูกชายยอมก้มหัวยอมโง่เขลายอมเป็นผู้แพ้เวลาเล่นกับอิ๋งต้างนางต้องทนเห็นลูกชายของตนเองถูกรัชทายาทกลั่นแกล้งและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีครั้งแล้วครั้งเล่าโดยที่คนเป็นแม่อย่างนางไม่สามารถออกหน้าปกป้องได้เลยแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ฟังครับลองคิดดูสิครับว่าหัวอกของคนเป็นแม่ที่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นพญาอินทรีแต่ต้องบังคับให้ลูกทำตัวเป็นเพียงนกกระจอกที่คอยคุ้ยเขี่ยหาอาหารบนพื้นดินมันจะเจ็บปวดและขมขื่นทรมานขนาดไหนแต่นั่นคือราคายุติธรรมที่หมี่เยี่ยต้องจ่ายเพื่อซื้อลมหายใจให้กับสายเลือดของตนเองในกรงทองที่เต็มไปด้วยหอกดาบแห่งนี้หมี่เยี่ยอดทนอดกลั้นและเฝ้ารอนางรอคอยเวลาที่ความเปลี่ยนแปลงจะมาเยือนแต่ทว่าความเปลี่ยนแปลงที่นางรอคอยกลับมาในรูปแบบของพายุร้ายที่มืดมนที่สุดเมื่อปีที่311ก่อนคริสต์กาลเสาหลักแห่งแคว้นฉินได้พังทลายลงฉินหุ้ยเหวินอ๋องกษัตริย์ผู้ปกป้องค้ำชูนางได้เสด็จสวรรคตเสียงระฆังวังหลวงดังกังวานก้องไปทั่วเสียนหยางมันคือเสียงที่ประกาศการสิ้นสุดของยุคสมัยอันรุ่งเรืองและเป็นการลั่นระฆังเปิดฉากลานประหารในวังหลังสำหรับหมี่เยี่ยแล้วการสูญเสียพระสวามีไม่ใช่แค่การสูญเสียคนรักแต่มันคือการสูญเสียเกราะกำบังชิ้นสุดท้ายของชีวิตบัลลังก์ถูกส่งมอบให้กับอิ๋งต้างองค์รัชทายาทผู้บ้าดีเดือดซึ่งก้าวขึ้นมาเป็นฉินอู่หวังและที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือพี่สาวของนางพระมเหสีองค์หลักผู้ซึ่งบัดนี้ได้ก้าวขึ้นเป็นไทเฮากุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งในวังหลวงและวังหลังสุญญากาศทางอำนาจได้สิ้นสุดลงแล้วและบัดนี้ผู้ชนะกำลังจะเริ่มกระบวนการเช็คบินกวาดล้างเสี้ยนหนามทั้งหมดให้สิ้นซากสายตาอันเยือกเย็นของไทเฮาองค์ใหม่จ้องมองตรงมาที่ตำหนักอันซอมซ่อของหมี่ปาจือและลูกชายของนางทันทีชะตากรรมของสองแม่ลูกผู้ไร้ทางสู้จะลงเอยด้วยการถูกประหารอย่างเงียบเชียบหรือถูกส่งไปทรมานในดินแดนทุรกันดารเมื่อพยัคฆ์ติดปีกอย่างฉินอู่หวังครองแผ่นดินหมี่เยี่ยจะงัดกลยุทธ์ใดมาต่อกรกับมัจจุราชที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านผู้ฟังครับกงล้อแห่งอำนาจในวังหลังนั้นหมุนเร็วยิ่งกว่าพายุเมื่อผู้ที่เป็นดั่งร่มโพร่มไทรอย่างฉินหุ้ยเหวินอ๋องสิ้นลมหายใจ
ท้องฟ้าเหนือตำหนักของหมี่เยี่ยก็พังทลายลงมาในชั่วพริบตาพระมเหสีองค์หลักพี่สาวต่างบรรดาผู้มีความแค้นฝังลึกบัดนี้ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งไทเฮาผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่เบื้องหลังบัลลังก์ของกษัตริย์องค์ใหม่นามว่าฉินอู่หวังหรือที่ก่อนหน้านี้คือรัชทายาทอิงต้างสายตาของไทเฮาที่เคยมองหมี่เยี่ยด้วยความระแวงบัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นจิตสังหารอย่างเปิดเผยนางไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากากแห่งความเมตตาอีกต่อไปแต่ในฐานะไทเฮาแห่งแคว้นมหาอำนาจการจะสั่งประหารพระสนมและพระโอรสอย่างโจ่งแจ้งย่อมเป็นที่คอรหาของเหล่าขุนนางไทเฮาจึงเลือกใช้วิธีการที่เลือดเย็นและเจ็บปวดทรมานยิ่งกว่าความตายนั่นคือการใช้ข้ออ้างทางการเมืองเนรเทศอิงจี้พระโอรสวัยเยาว์ของหมี่เยี่ยให้เดินทางไปเป็นตัวประกันหรือจี้จื่อนักแคว้นเยียนท่านผู้ฟังครับแคว้นเยียนนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสุดของแผ่นดินจีนเป็นดินแดนที่หนาวเหน็บทุรกันดารห่างไกลจากความเจริญของแคว้นฉินนับพันลี้การส่งพระโอรสองค์เล็กๆไปยังดินแดนน้ำแข็งที่เต็มไปด้วยศัตรูทางการเมืองในสภาวะที่ไร้กองทหารคุ้มกันไร้ทรัพย์สมบัติมันก็ไม่ต่างอะไรกับการส่งไปรับโทษประหารแบบผ่อนส่งให้หนาวตายหรืออดตายอย่างเงียบๆนอกด่านวันคล้อยเคลื่อนขบวนรถม้าเก่าๆคันหนึ่งถูกเตรียมไว้ที่หน้าประตูวังหมี่เยี่ยยืนมองลูกชายตัวน้อยของนางถูกผลักให้ขึ้นไปนั่งบนรถม้าหัวใจของคนเป็นแม่แตกสลายเป็นเสียงๆนางอยากจะกรีดร้องออกไปปกป้องลูกแต่ทหารองครักษ์ของไทเฮาก็ดึงตัวนางไว้หมี่เยี่ยกล้ำกลืนน้ำตาที่กำลังจะไหลรินนางรู้ดีว่าหากนางร้องไห้ฟูมฟายมันจะเป็นการมอบความสะใจให้กับศัตรูที่กำลังยืนมองอยู่บนกำแพงวังนางสบตาลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายผ่านม่านรถม้าที่ขาดวิ่นดวงตาของหมี่เยี่ยไม่ได้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่มันลุกโชนไปด้วยไฟแห่งความทรหดนางพยักหน้าให้ลูกชายช้าๆเป็นสัญลักษณ์ที่รู้กันเพียง2 คนแม่ลูกว่าจงมีชีวิตรอดให้ได้ไม่ว่าจะต้องทนกินเศษอาหารหรือถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีสักแค่ไหนการรักษาลมหายใจไว้คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อรถม้าของอิงจี้เคลื่อนลับตาไปหมี่เยี่ยก็ถูกสั่งจองจำให้อยู่แต่ในตำหนักเย็นอันหนาวเหน็บและเงียบเหงาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงนางถูกริบอิสริยยศถูกฆ่าทาสบริวารหมางเมินอาหารที่ได้รับก็เป็นเพียงเศษข้าวต้มและผักดองรสชาติฝาดเฟือนแต่นางก็ทนกลืนมันลงคอไปทุกคำเพราะนางเชื่อมั่นในสัจธรรมข้อหนึ่งของประวัติศาสตร์ว่าผู้ใดที่บ้าคลั่งยะโสโอหังผู้นั้นย่อมมีจุดจบที่รวดเร็วเสมอและคำทำนายในใจของนางก็กำลังจะกลายเป็นความจริงที่ตลกร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับท่านผู้ฟังเรามาพูดถึงกษัตริย์องค์ใหม่ฉินอู่หวังกันบ้างครับกษัตริย์หนุ่มผู้นี้เป็นภาพสะท้อนของความบ้าพลังอย่างแท้จริงพระองค์ทรงมีรูปร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสันทรงโปรดปรานการออกกำลังกายการประลองกำลังและการทำสงครามพระองค์เกลียดชังนักปราชญ์และกุนซือผู้ใช้สมองนี่คือเหตุผลที่พระองค์ขับไล่ยอดกุนซืออย่างจางอีออกจากแคว้นฉินดังที่เราได้เล่าไปใน EP ก่อนหน้าราชสำนักแคว้นฉินในยุคของฉินอู่หวังจึงเต็มไปด้วยขุนพลที่มีแต่กล้ามเนื้อขาดซึ่งวิสัยทัศน์ทางการเมืองคนที่กษัตริย์โปรดปรานที่สุดคือบรรดาจอมพลังที่สามารถยกของหนักๆหักคอวัวด้วยมือเปล่าหรือแบกหินผาได้คนเหล่านี้ได้รับตำแหน่งใหญ่โตในราชสำนักเพียงเพราะพวกเขาสามารถทำให้ฉินอู่หวังเพลิดเพลินกับการประลองกำลังฉินอู่หวังทรงมีความทะเยอทะยานที่จะขยายอำนาจของแคว้นฉินลงสู่ที่ราบจงหยวนภาคกลางและเป้าหมายสูงสุดของพระองค์ไม่ใช่การตีเมืองเล็กเมืองน้อยแต่มันคือการบุกทะลวงเข้าไปถึงเมืองลั่วหยางนครหลวงของราชวงศ์โจวท่านผู้ฟังต้องเข้าใจบริบทในยุคนั้นก่อนนะครับแม้ว่าราชวงศ์โจวจะอ่อนแอจนแทบจะกลายเป็นเพียงหุ่นเชิดแต่ในทางสัญลักษณ์กษัตริย์ราชวงศ์โจวก็ยังถือเป็นโอรสสวรรค์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของทั้ง7 แคว้นและที่เมืองลั่วหยางนั้น
มีสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของแผ่นดินตั้งอยู่นั่นคือจิวติงหรือก้าวกระถางสำริดตามตำนานเล่าว่าปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เซี่ยทรงหลอมกระถางสำริดขนาดยักษ์ขึ้นมา9 ใบเป็นตัวแทนของ9 แคว้นทั่วแผ่นดินกระถางเหล่านี้มีน้ำหนักมหาศาลสลักลวดลายวิจิตรบรรจงและถูกส่งทอดจากราชวงศ์เซี่ยสู่ราชวงศ์ซางและตกทอดมาถึงราชวงศ์โจวผู้ใดที่ได้ครอบครอง9 กระถางสำริดนี้ผู้นั้นก็คือผู้ปกครองใต้ล่าอย่างชอบธรรมฉินอู่หวังนำกองทัพม้าเหล็กบุกประชิดเมืองลั่วหยางกษัตริย์ราชวงศ์โจวหวาดกลัวจนตัวสั่นต้องเปิดประตูเมืองต้อนรับกษัตริย์จากแคว้นฉินอย่างนอบน้อมฉินอู่หวังไม่ได้มาเพื่อปล้นชิงทองคำหรือสตรีงามแต่พระองค์เดินตรงดิ่งเข้าไปในศาลบรรพชนของราชวงศ์โจวทอดพระเนตรมองจิวติงอันใหญ่โตมโหฬารด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหยิ่งพยองสายตาของพระองค์ไปหยุดอยู่ที่กระถางหลงเหวินติ่งกระถางลายมังกรซึ่งเป็นกระถางที่ใหญ่และหนักที่สุดเป็นตัวแทนของแคว้นยงโจวซึ่งก็คือดินแดนของแคว้นฉินนั่นเองกระถางใบนี้หนักเท่าใดฉินอู่หวังตรัสถามเจ้าพนักงานดูแลศาลทูลต้าอ๋องเจ้าพนักงานตอบด้วยเสียงสั่นเครือกระถางใบนี้หนักนับพันชั่งตั้งแต่หลอมสำเร็จมาหลายร้อยปียังไม่เคยมีมนุษย์คนใดขยับมันได้แม้แต่ชุ่นเดียวพะยะค่ะได้ยินคำว่าไม่เคยมีมนุษย์คนใดทำได้เลือดลมของขติยกษัตริย์ผู้บ้าพลังก็สูบฉีดอย่างรุนแรงฉินอู่หวังหันไปหาขุนพลจอมพลังคนสนิทนามว่าเมิ่งสัวเมิ่งสัวเจ้าเป็นยอดจอมพลังแห่งแคว้นฉินเจ้าลองยกกระถางใบนี้ให้ข้าดูสิเมิ่งสัวรับบัญชาเขาก้าวเข้าไปที่กระถางสำริดถลกแขนเสื้อขึ้นรัดเข็มขัดจนแน่นเกรงกล้ามเนื้อทั่วสันพางกายจนเส้นเลือดปูดโปนเขาสอดมือเข้าไปใต้ฐานกระถางแล้วออกแรงยกอย่างสุดกำลังเสียงร้องคำรามของเมิ่งสัวดังก้องไปทั่วศาลบรรพชนกล้ามเนื้อของเขาแทบจะฉีกขาดดวงตาแดงก่ำราวกับมีเลือดคั่งขาทั้งสองข้างสั่นระริกและแล้วกระถางลายมังกรอันมหึมาก็ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นได้เพียงครึ่งคืบแต่เพียงแค่อึดใจเดียวพละกำลังของเมิ่งสัวก็ถึงขีดจำกัดเขาร้องลั่นปล่อยมือจากกระถางร่างกายส่วนเซแทบจะล้มลงไปกองกับพื้นกระถางกระแทกกลับลงพื้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแทนที่ฉินอู่หวังจะชื่นชมพระองค์กลับหัวเราะเยาะ มีปัญญาแค่นี้เองหรือถอยไปข้าจะแสดงให้พวกเจ้าดูเองว่าโอรสสวรรค์ที่แท้จริงผู้เหมาะสมจะครองใต้ล่ามีพละกำลังเช่นไรเหล่าขุนนางราชวงศ์โจวและขุนพลแคว้นฉินต่างหน้าซีดเผือดรีบคุกเข่าโคกศีรษะทัดทานต้าอ๋องขอพระองค์ทรงยั้งพระทัยด้วยพระวรกายของพระองค์มีค่าดังแผ่นดินทองคำจะทรงเอามาเสี่ยงกับของหนักเช่นนี้ไม่ได้นะพะยะค่ะแต่ในเวลานั้นไม่มีใครหยุดยั้งอีโก้ที่พองโตจนคับฟ้าของฉินอู่หวังได้อีกแล้วครับพระองค์สะบัดฉลองพระองค์ชุดคลุมออกก้าวเดินอย่างองอาจเข้าไปหากระถางลายมังกรท่านผู้ฟังครับวินาทีนี้คือจุดพลิกผันที่ตลกร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์จีนฉินอู่หวังก้มลงสอดพระหัตถ์ทั้งสองข้างเข้าที่ฐานกระถางพระองค์สูดลมหายใจเข้าลึกจนสุดปอดแล้วออกแรงยกด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มีในพระวรกายกล้ามเนื้อทุกมัดเกร็งแน่นจนแทบจะปริแตกพระพักตร์แดงก่ำพระเสโทไหลท่วมร่างเยอะเสียงคำรามของฉินอู่หวังดังกึกก้องพละกำลังอันมหาศาลของกษัตริย์บ้าดีเดือดสำฤทธิ์ผลครับกระถางลายมังกรที่หนักนับพันชั่งค่อยๆลอยพ้นจากพื้นหินลอยขึ้นจนเหนือพระชานุหัวเข่าเหล่าทหารแคว้นฉินต่างโห่ร้องยินดีในความแข็งแกร่งของกษัตริย์ตนฉินอู่หวังแย้มพระสวนด้วยความภาคภูมิใจพระองค์กำลังจะก้าวเท้าไปข้างหน้าเพื่อพิสูจน์ว่าพระองค์ไม่เพียงแต่ยกได้แต่ยังเดินแบบมันได้ด้วยแต่ทว่าในวินาทีที่พระองค์ขยับพระบาทนั่นเองขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ก็ส่งสัญญาณเตือนอย่างโหดร้ายที่สุดเส้นเอ็นที่รับน้ำหนักเกินพิกัดเกิดอาการกระตุกอย่างรุนแรงพระหัตถ์ที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อลื่นหลุดจากฐานกระถาง
กระถางสำริดยักษ์น้ำหนักนับพันชั่งร่วงหล่นลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกและเป้าหมายที่อยู่ด้านล่าง คือพระชงของชินอู่หวังพอดิบพอดีครับเสียงกระดูกหน้าแข้งที่ถูกบดขยี้จนแหลกละเอียดดังสยดสยองไปทั่วทั้งศาลบรรพชนมันไม่ได้หักธรรมดานะครับแต่มันถูกน้ำหนักพันชั่งทับจนกระดูกแตกออกเป็นเสียงๆแทงทะลุผิวหนังออกมาเลือดสีสดสาดกระเซ็นย้อมฐานกระถางจนแดงฉานเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสของชินอู่หวังดังก้องกวาลราวกับเสียงของวิญญาณร้ายที่ถูกทันทรมานในขุมนรกพระองค์ล้มกลิ้งลงไปกองกับพื้นหินชักดิ้นชักงอเลือดไหลทะลักออกมาไม่หยุดความโกลาหลขั้นสุดยอดบังเกิดขึ้นเหล่าทหารและหมอหลวงรีบวิ่งกรูกันเข้าไปช่วยชีวิตกษัตริย์ของตนแต่แผลที่ถูกทับจนกระดูกป่นปี้ในยุคนั้นไม่มีวิทยาการแพทย์ใดรักษาได้ครับชินอู่หวังถูกหามกลับเข้าที่พักทรงทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดแสนสาหัสพิษบาดแผลและการเสียเลือดอย่างหนักทำให้พระองค์มีพระชนชีพอยู่ได้เพียงแค่ตกดึกของคืนนั้นในเดือนสิงหาคมปีที่307ก่อนคริสตกาลชินอู่หวังกษัตริย์ผู้ทรงพลานุภาพผู้กรีธาทัพบุกประชิดราชวงศ์โจวได้เสด็จสวรรคตลงด้วยวัยเพียง23พรรษาตายไม่ใช่เพราะถูกลอบสังหารไม่ใช่เพราะรบแพ้ศัตรูแต่ตายเพราะยกกระถางธูปหล่นทับตีนตัวเองช่างเป็นจุดจบที่อเนกอนาถและน่าขันที่สุดแต่สำหรับหน้าประวัติศาสตร์แล้วการตายของพระองค์ไม่ใช่เรื่องตลกครับแต่มันคือแผ่นดินไหวระดับ10ริกเตอร์ที่จะเขย่าแคว้นฉินให้แตกเป็นสิ่งเสี่ยงเพราะอะไรเนี่ยหรือครับเพราะชินอู่หวังสวรรคตอย่างกระทันหันในวัยหนุ่มแน่นพระองค์จึงยังไม่มีพระราชโอรสสืบสายเลือดเลยแม้แต่คนเดียวเมื่อบัลลังก์มังกรของแคว้นมหาอำนาจว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้สืบทอดที่ชอบธรรมกฎเกณฑ์ทุกอย่างก็พังทลายลงสุญญากาศทางอำนาจอันมืดมิดได้แผ่ปกคลุมนครเสียนหยางข่าวการสวรรคตของฉินอู่หวังถูกส่งม้าเร็วกลับมายังเมืองหลวงไทเฮามเหสีองค์ก่อนทราบข่าวก็ช็อกจนแทบสิ้นสตินางสูญเสียทั้งร่มโพร่มไทรและสูญเสียอำนาจทั้งหมดเพราะเมื่อลูกชายของนางตายและไม่มีหลานชายสืบบัลลังก์อำนาจในการเลือกกษัตริย์องค์ใหม่ก็จะตกไปอยู่ในมือของเหล่าขุนนางขุนพลและบรรดาองค์ชายสายเลือดอื่นๆซึ่งก็คือน้องชายต่างมารดาของฉินอู่หวังที่มีอยู่นับ10 คนบรรดาองค์ชายต่างพากันซ่องสุมกำลังทหารชักสตราวุธเข้าหากันนครเสียนหยางที่เคยสงบสุขกำลังจะกลายเป็นลานประหารขนาดใหญ่ที่พี่น้องสายเลือดเดียวกันพร้อมจะเชือดคอกันเองเพื่อแย่งชิงบัลลังก์และในขณะที่พายุโลหิตกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นเหนือวังหลวงนั่นเองณตำหนักเย็นอันห่างไกลหญิงสาวผู้หนึ่งที่สวมเสื้อผ้าเก่าส่อมซ้อกำลังนั่งประชุนเสื้อผ้าอยู่ริมหน้าต่างเมื่อนางได้ยินเสียงระฆังวังหลวงตีรัวและเสียงฝีเท้าทหารวิ่งวุ่นวายอยู่ด้านนอกนางค่อยๆวางเข็มในมือลงดวงตาที่เคยหลุบต่ำและสงบเสงี่ยมค่อยๆเบิกกว้างขึ้นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเยือกเย็นปรากฏขึ้นที่มุมปากของนางมากระดานที่นางเฝ้ารอคอยมาแสนนานบัดนี้กระดานได้พลิกคว่ำแล้วลูกชายของนางอิงจี้ตัวประกันที่ถูกลืมทิ้งไว้ท่ามกลางหิมะในแคว้นเยียนบัดนี้เขาไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของไร้ค่าอีกต่อไปแต่เขากำลังกลายเป็นตัวหมากที่ทรงคุณค่าที่สุดและมีความชอบธรรมที่สุดที่จะได้สวมมงกุฎกษัตริย์แห่งแคว้นฉินทว่าระยะทางจากแคว้นเยียนมาถึงแคว้นฉินนั้นยาวไกลนับพันลี้ระหว่างทางเต็มไปด้วยกองทหารขององค์ชายองค์อื่นๆที่พร้อมจะลอบสังหารอิงจี้ทุกเมื่อและในราชสำนักฉินไทเฮาก็เตรียมจะยกบัลลังก์ให้องค์ชายที่ตนควบคุมได้หมี่เยี่ยนางสนมผู้ต่ำต้อยที่ไม่มีกองทัพในมือไม่มีขุนนางหนุนหลังนางจะงัดกลยุทธ์ใดออกมาพลิกเกมนี้นางจะทำอย่างไรให้ลูกชายของนางที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้ากลับมาผงาดบนบัลลังก์เลือดนี้ได้อย่างปลอดภัย
ท่านผู้ฟังครับเมื่อกษัตริย์สวรรคตโดยไร้ราชทายาทแผ่นดินที่เคยรุ่งเรืองก็ไม่ต่างอะไรกับซากสัตว์ใหญ่ที่รอคอยฝูงแร้งการเมืองมารุมถึงนครเสียนหยางที่เคยมีแต่กฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยกฎแห่งป่าดาบของผู้ใดคมกว่ากองกำลังของผู้ใดมากกว่าผู้นั้นคือความถูกต้องเหตุการณ์ในครั้งนั้นถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ว่ากบฏจี้จวินหรือความวุ่นวายแห่งเหล่าองค์ชายบรรดาน้องชายต่างมารดาของฉินอู่หวังกว่า10ชีวิตต่างอ้างสิทธิอันชอบธรรมในการสืบบัลลังก์ทหารในเมืองหลวงแตกออกเป็นหลายฝักหลายฝ่ายประตูเมืองถูกปิดตายกลิ่นคาวเลือดคระคลุ้งไปทั่วทุกตรอกซอกซอยขุนนางและประชาชนต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านด้วยความหวาดผวาเพราะไม่รู้ว่าเมื่อตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นธงรบขององค์ชายฝั่งใดจะถูกปักอยู่บนกำแพงวังในขณะเดียวกันอดีตพระมเหสีซึ่งบัดนี้กลายเป็นไทเฮาผู้สูญเสียอำนาจก็พยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้ายนางจับมือกับขุนพลใหญ่บางคนเพื่อหมายจะผลักดันองค์ชายที่ตนเองสามารถเชิดเป็นหุ่นกระบอกได้ขึ้นสู่บัลลังก์เพื่อหวังจะรักษาสถานะผู้บัญชาการวังหลังเอาไว้ให้จงได้แต่ท่านผู้ฟังครับท่ามกลางพายุโลหิตที่พัดกระหน่ำอยู่ภายนอกณตำหนักเย็นอันห่างไกลและถูกลืมเลือนหมี่เยี่ยไม่ได้นั่งรอคอยโชคชะตาอย่างสิ้นหวังนางรู้ดีว่าเวลานี้คือหน้าต่างแห่งโอกาสที่เปิดแง้มขึ้นมาเพียงรอยแยกเล็กๆและนางจะต้องใช้มือที่เปื้อนเลือดของนางเองงัดหน้าต่างบานนั้นให้เปิดกว้างที่สุดแม้หมี่เยี่ยจะเป็นเพียงสนมระดับล่างที่ไร้อำนาจแต่นางมีไพ่ตายใบหนึ่งที่ซ่อนเร้นมาเนิ่นนานไพ่ตายที่นางฟูมฟักและเก็บซ่อนไว้ในมุมมืดที่สุดของแคว้นฉินเขาผู้นั้นคือเว่ยหรันหรือที่คุ้นหูกันในสำเนียงแต้จิ๋วว่างุยเยี่ยนเว่ยหรันคือใครเขาคือน้องชายต่างมารดาของหมี่เยี่ยที่เดินทางติดตามขบวนบรรณาการมาจากแคว้นฉู่พร้อมกับนางครับแต่ด้วยความที่เป็นเพียงบุตรชายที่เกิดจากมารดาต่ำต้อยเขาจึงไม่ได้มีตำแหน่งขุนนางใหญ่โตหมี่เยี่ยผู้มองการไกลได้ผลักดันให้น้องชายผู้นี้เข้าไปรับราชการทหารระดับล่างในกองทัพฉินตั้งแต่หลายปีก่อนนางกำชับให้เว่ยหรันก้มหน้าก้มตาฝึกปรือวิชาการรบอดทนต่อความยากลำบากและสร้างเครือข่ายความภักดีในหมู่ทหารระดับปฏิบัติการอย่างเงียบเชียบที่สุดตลอดเวลาที่หมี่เยี่ยถูกกดทับอยู่ในวังหลังเว่ยหรันได้เติบโตขึ้นเป็นนายทหารที่กร่ำศึกเข้มแข็งและมีกองกำลังกึ่งลับที่พร้อมจะพลีชีพเพื่อเขาและที่สำคัญที่สุดความภักดีเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตของชายผู้นี้ไม่ได้มอบให้กับแคว้นฉินไม่ได้มอบให้กับกษัตริย์องค์ใดแต่มอบให้กับพี่สาวของเขาแต่เพียงผู้เดียวในค่ำคืนที่มืดมิดไร้แสงจันทร์สายลับของเว่ยหรันได้ลอบส่งสารลับเข้ามายังตำหนักเย็นมีเยี่ยอ่านข้อความสั้นๆบนเศษผ้าไหมก่อนจะเผามันลงในตะเกียงนางรู้แล้วว่ากองทัพของเว่ยหรันพร้อมที่จะเคลื่อนไหวแล้วแต่นางยังขาดความชอบธรรมขาดตัวหมากสำคัญที่จะทำให้การรัฐประหารครั้งนี้ได้รับการยอมรับนางต้องการอินจี้ลูกชายของนางกลับมาทว่าอิงจี้ยังคงตกเป็นตัวประกันอยู่ที่แคว้นเยียนอันหนาวเหน็บแคว้นที่อยู่ห่างไกลออกไปนับพันลี้การจะฝ่าวงล้อมพาลูกชายกลับมาในสภาวะที่บ้านเมืองลุกเป็นไฟเช่นนี้เป็นไปไม่ได้เลยหากอาศัยเพียงกำลังของเว่ยหรันณจุดนี้เองครับท่านผู้ฟังที่ความซับซ้อนของหมากกระดานเลียดก๊กได้แสดงอานุภาพการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์ที่สอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจเสมอในขณะที่แคว้นฉินกำลังวุ่นวายสายตาของมหาอำนาจแคว้นอื่นต่างจับจ้องมาตาเป็นมันและผู้ที่มองเห็นโอกาสทองคำนี้ก่อนใครเพื่อนคือเจ้าอู่หลิงอ๋องหรือเตียอบูหลิงอ๋องกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นเจ้าอู่หลิงอ๋องทรงเป็นนักปฏิรูปทางทหารพระองค์กำลังสร้างกองทัพม้าธนูที่เกรียงไกรที่สุดในแผ่นดินเมื่อพระองค์ทรงทราบข่าวความวุ่นวายในแคว้นฉินและรู้ว่ามีองค์ชายอิงจี้ตกเป็นตัวประกันอยู่ในแคว้นเยียนซึ่งอยู่ติดกับแคว้นเจ้า
พระองค์ก็ทรงดีดลูกคิดในพระทัยทันที หากข้าใช้กองทัพเจ้าคุ้มกันองค์ชายที่อ่อนแอไร้รากฐานผู้นี้กลับไปนั่งบัลลังก์แคว้นฉินได้สำเร็จองค์ชายผู้นี้ย่อมต้องสำนึกบุญคุณและแคว้นฉินอันเกรียงไกรก็จะกลายเป็นเพียงแคว้นหุ่นเชิดของข้าคิดได้ดังนั้นเจ้าอู่หลิงอ๋องจึงส่งกองทหารม้าฝีมือดีบุกเข้าไปเจรจาแกมบังคับแคว้นเหยียนให้ส่งตัวอินจี้มาให้พระองค์จากนั้นพระองค์ก็จัดทัพใหญ่คุ้มกันอินจี้เดินทางข้ามแผ่นดินเจ้ามุ่งหน้าสู่ชายแดนแคว้นฉินอย่างเกร่อนี่คือการแทรกแซงทางการเมืองระหว่างประเทศที่อุกอาจที่สุดแต่ก็เป็นสายฝนต่อชีวิตที่มีเยี่ยรอคอยเมื่อกองทัพเจ้าพาอินจี้มาประชิดชายแดนแคว้นฉินข่าวนี้ได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับบรรดาองค์ชายและขุนนางในเสียนหยางอย่างหนักการมีกองทัพต่างชาติมาหนุนหลังองค์ชายสายเลือดแท้ทำให้ความชอบธรรมของอินจี้พุ่งสูงขึ้นเหนือองค์ชายคนอื่นๆทันทีและวินาทีที่ความตื่นตระหนกกำลังเข้าครอบงำศัตรูนั่นคือสัญญาณจู่โจมที่มีเยี่ยรอคอยมาทั้งชีวิตนางส่งคำสั่งเลือดถึงเว่ยหรันปฏิบัติการกวาดล้างเริ่มต้นขึ้นแล้วกลางดึกคืนนั้นขณะที่บรรดาองค์ชายและขุนนางฝ่ายตรงข้ามกำลังง่วนอยู่กับการประชุมวางแผนรับมือกับทัพนอกด่านเว่ยหรันได้นำกองกำลังทหารที่จงรักภักดีบุกทะลวงเข้ายึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญทั่วเมืองเสียนหยางดาบของทหารเว่ยหรันไม่ได้ถูกชักออกมาเพื่อเจรจาแต่ถูกชักออกมาเพื่อสังหารท่านผู้ฟังครับนี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่มีเกียรติยศแต่มันคือการสังหารหมู่ทางการเมืองที่เหี้ยมโหดที่สุดตำหนักของเหล่าองค์ชายที่ตั้งตนเป็นปรปักษ์ถูกถีบประตูพังเข้ามาเสียงกรีดร้องของสตรีและเด็กผสมปนเปไปกับเสียงโลหะกระทบกันเลือดไหลนองเจิ่งพื้นศิลาของวังหลวงองค์ชายแล้วองค์ชายเล่าถูกลากตัวออกมาบั่นคออย่างเลือดเย็นไม่มีการปราณีไม่มีการไว้ชีวิตสายเลือดเดียวกันเพราะในสมรภูมิแห่งอำนาจหากท่านไม่ฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าท่านและครอบครัวจนสิ้นซากและเป้าหมายสูงสุดของการกวาดล้างครั้งนี้คือพระมเหสีองค์กรพี่สาวผู้เคยกดขี่มีเยี่ยมมาตลอดชีวิตขบวนทหารของเว่ยหรันพังประตูตำหนักของอดีตไทเฮานางถูกลากตัวลงมาจากเตียงนอนอันหรูหราเครื่องประดับหลุดรุ่ยใบหน้าที่เคยเย่อหยิ่งบัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีดนางถูกบังคับให้คุกเข่าอยู่กลางลานตำหนักท่ามกลางวงล้อมของทหารที่ถือดาบอาบเลือดและในเวลานั้นเองสตรีผู้หนึ่งก็ค่อยๆก้าวเดินแหวกวงล้อมของทหารเข้ามานางไม่ได้สวมเสื้อผ้าเก่าซอมซ่ออีกต่อไปแต่นางสวมชุดคลุมยาวสีดำคลิบแดงอันเป็นสีแห่งอำนาจของแคว้นฉินเส้นผมถูกกล้าวขึ้นอย่างประณีตดวงตาของนางเยือกเย็นและลึกล้ำราวกับมหาสมุทรที่กักเก็บพายุไว้ภายในมีเยี่ยยืนทอดสายตามองพี่สาวของตนเองที่กำลังตัวสั่นเทาอยู่แทบเท้าไม่มีคำด่าทอไม่มีบทสนทนาที่ยืดยาวมีเพียงความเงียบที่หนักอึ้งและบีบคั้นหัวใจมีเยี่ยเพียงแค่หลุบตามองสตรีที่เคยมองนางเป็นเพียงของแถมก่อนจะหันหลังเดินจากไปอย่างช้าๆปล่อยให้คมดาบของเว่ยหรันทำหน้าที่ปิดฉากความแค้นที่ฝังรากลึกมานานนับ10 ปีอดีตไทเฮาและเครือข่ายอำนาจเก่าถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นไม่เหลือแม้แต่รากเหง้าให้เติบโตได้อีกเมื่อรุ่งอรุณมาเยือนนครเสียนหยางที่อาบไปด้วยเลือดก็สงบลงกองทัพของเว่ยหรันเปิดประตูเมืองต้อนรับขบวนของอิงจี้พระโอรสผู้เคยเป็นตัวประกันบัดนี้ได้เดินทัพเข้าสู่เมืองหลวงในฐานะผู้ชนะอย่างสมบูรณ์แบบขุนนางที่รอดชีวิตต่างรีบคุกเข่าหมอบกราบเพื่อรักษาชีวิตตนเองในปีที่306ก่อนคริสตกาลอินจี้ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ทรงพระนามว่าฉินเจาเซียงอ๋องแต่ท่านผู้ฟังครับฉินเจาเซียงอ๋องในเวลานั้นทรงมีพระชนมายุเพียงแค่19 พรรษาเท่านั้นพระองค์ต้องเผชิญกับบาดแผลทางจิตใจจากการเป็นตัวประกันมานานหลายปีทรงอ่อนกาลเทศะหวาดกลัวต่อวังหลวงที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บและยังไม่มีบารมีมากพอที่จะปกครองแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งนี้ได้
แคว้นเจ้าที่ส่งพระองค์มาก็ยังคงจ้องจะเชิดสายหุ่นบรรดาขุนนางเฒ่าก็พร้อมจะช่วงชิงอำนาจทุกเมื่อมีเยี่ยประเมินสถานการณ์อย่างทะลุปรุโปร่งนางตระหนักดีว่าหากปล่อยให้ลูกชายบริหารราชการแผ่นดินเพียงลำพังบัลลังก์มังกรนี้จะต้องถูกแย่งชิงไปอีกครั้งในมิช้านางไม่สามารถกลับไปเป็นเพียงพระสนมแม่ที่นั่งเย็บปักถักร้อยในตำหนักได้อีกต่อไปนางต้องปกป้องลูกชายนางต้องปกป้องแผ่นดินที่แลกมาด้วยเลือดและเพื่อการนั้นนางต้องมีอำนาจเด็ดขาดอยู่ในมือด้วยเหตุนี้มีเยี่ยจึงได้กระทำการที่ท้าทายจารีตประเพณีของแผ่นดินจีนอย่างรุนแรงที่สุดในวันว่าราชการแผ่นดินครั้งแรกแทนที่กษัตริย์หนุ่มจะประทับอยู่บนบัลลังก์เพียงผู้เดียวเหล่าขุนนางกลับพบว่าด้านหลังบัลลังก์มังกรนั้นมีม่านไข่มุกถูกกางกั้นเอาไว้และหลังม่านไข่มุกนั้นปรากฏเงาของสตรีผู้หนึ่งนั่งตระหง่านอยู่อย่างสง่าผ่าเผยมีเยี่ยไม่ได้แต่งตั้งตนเองเป็นเพียงพระราชชนนีแต่นางได้สถาปนาตำแหน่งใหม่ที่ไม่เคยมีบันทึกอย่างเป็นทางการในลักษณะของการใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเช่นนี้มาก่อนนางประวรณาตนเองเป็นไทเฮาหรือส่วนไทเฮาตำแหน่งไทเฮาของหมี่เยี่ยไม่ใช่เพียงคำเรียกขานให้เกียรติมารดากษัตริย์แต่นางประกาศกล้าวต่อหน้าขุนนางทั้งราชสำนักว่าเนื่องจากฉินเจ้าเซียงอ๋องยังทรงพระเยาว์และไร้ประสบการณ์ไทเฮาจะเป็นผู้ว่าราชการหลังม่านตัดสินคดีความบริหารราชการและสั่งการกองทัพแทนพระองค์ทั้งหมดนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ครับท่านผู้ฟังนี่คือครั้งแรกในหน้าพงศาวดารจีนที่สตรีผู้หนึ่งก้าวขึ้นมากุมอำนาจรัฐอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและเปิดเผยที่สุดนางเปลี่ยนจากสตรีบรรณาการพ่วงท้ายที่ไร้ตัวตนสู่การเป็นผู้ปกครองสวรรค์และแผ่นดินแห่งรัฐฉินนางแต่งตั้งให้เว่ยหรันผู้เป็นน้องชายขึ้นเป็นขุนพลใหญ่กุมอำนาจทหารทั้งหมดสร้างเครือข่ายอำนาจเครือญาติที่แข็งแกร่งประดุจกำแพงเหล็กเมื่อขุนนางเฒ่าบางคนพยายามจะทักท้วงอ้างจารีตประเพณีว่าสตรีไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการเมืองสายตาอันคมกริบของส่วนไทเฮาที่จ้องทะลุม่านไข่มุกออกมาพร้อมกับมือขวาของเว่ยหรันที่กุมด้ามกระบี่แน่นก็ทำให้เสียงคัดค้านเหล่านั้นถูกกลืนหายลงไปในลำคออย่างเงียบเชียบกงล้อแห่งอำนาจได้หมุนกลับด้านอย่างสมบูรณ์แคว้นฉินบัดนี้ได้ตกอยู่ภายใต้ปีกของนางพญาผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยวยิ่งกว่าบุรุษใดๆในใต้ล่าแต่ทว่าการขึ้นสู่อำนาจด้วยกองเลือดนั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของบททดสอบครับแผ่นดินฉินยังคงบอบช้ำจากสงครามภายในและวิกฤตการณ์ที่น่ากลัวที่สุดก็ไม่ได้มาจากแว่นแคว้นทางตะวันออกแต่มันกำลังคืบคลานมาจากทุ่งหญ้าอันไพศาลทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเมื่อชนเผ่าเร่ร่อนที่ดุร้ายและกระหายเลือดที่สุดนามว่าชนเผ่าอี้ชวีได้กลิ่นคาวเลือดและความอ่อนแอของนครเสียนหยางพวกเขาก็กำลังรวบรวมทัพม้าเพื่อหมายจะบดขยี้แคว้นฉินให้ราบเป็นหน้ากลองในยามที่กองทัพฉินอ่อนล้าและไร้กำลังจะต่อต้านส่วนไทเฮาจะใช้กลยุทธ์ใดเพื่อปกป้องแผ่นดินเมื่อคมดาบไม่สามารถแก้ปัญหาได้นางพญาผู้นี้จึงตัดสินใจใช้สิ่งที่บุรุษไม่อาจทำได้นั่นคือการใช้เสน่หาและเรือนร่างเป็นอาวุธเพื่อดึงพยัคฆ์ร้ายให้มาสยบอยู่บนเตียงนอนของนางท่านผู้ฟังครับแม้พายุเลือดภายในนครเสียนหยางจะสงบลงด้วยคมดาบของเว่ยหรันและส่วนไทเฮาได้ก้าวขึ้นมาว่าราชการหลังม่านอย่างเต็มตัวแล้วก็ตามแต่บาดแผลของแคว้นฉินในเวลานั้นลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ในวันสองวันกองทัพอ่อนล้าท้องพระคลังร่อยหรอจากการทำสงครามกลางเมืองและแว่นแคว้นทางตะวันออกทั้ง6ก็กำลังจ้องมองความอ่อนแอของแคว้นฉินด้วยสายตาหิวกระหายราวกับฝูงไฮยีน่าที่รอรุมถึงสิงโตที่บาดเจ็บแต่ทว่าภัยคุกคามที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในเวลานั้นไม่ได้มาจากนักปราชญ์หรือกองทัพรถม้าศึกทางทิศตะวันออกแต่มันกำลังควบม้าฝ่าลมหนาวมาจากทุ่งหญ้าอันไพศาลทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือตั้งหากครับพวกเขาคือ
ชนเผ่าอี้ชวีหรือที่พงศาวดารแต้จิ๋วบางฉบับเรียกว่าแคว้นเอ็กคือชนเผ่าอี้ชวีไม่ใช่รัฐที่เจริญด้วยจารีตประเพณีแบบชาวจงหยวนพวกเขาเป็นชนเผ่าเร่ร่อนบนหลังม้าดำรงชีพด้วยการปศุสัตว์และการปล้นชดดมทารกเผ่าอี้ชวีหัดขี่ม้าก่อนที่จะหัดเดินหัดง้างธนูก่อนที่จะจับตะเกียบกองทหารม้าของพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องความดุร้ายป่าเถื่อนเคลื่อนที่เร็วดังสายฟ้าแลบและไร้ซึ่งความปราณีใดๆในอดีตแคว้นฉินต้องใช้กำลังทหารและทรัพยากรมหาศาลในการสร้างป้อมปราการเพื่อยันกองทัพหมาป่าเหล่านี้ให้อยู่นอกด่านแต่เมื่อผู้นำสูงสุดของพวกเขานามว่าอี้ชวีอ๋องทราบข่าวว่าแคว้นฉินเพิ่งผ่านการผลัดแผ่นดินนองเลือดกษัตริย์องค์ใหม่ก็ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ไร้เดียงสาอี้ชวีอ๋องก็มองเห็นโอกาสทองที่จะกลืนกินดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ของแคว้นฉินเขานำกองกำลังทหารม้าที่แกร่งกล้าที่สุดเคลื่อนทัพมาประชิดชายแดนและตัวเขาเองได้เดินทางล่วงหน้าเข้ามายังนครเสียนหยางไม่ใช่ในฐานะรัฐบรรณาการแต่มาในฐานะผู้ทวงหนี้ที่พร้อมจะจุดไฟเผาเมืองหลวงหากไม่ได้รับในสิ่งที่ต้องการบรรยากาศในท้องพระโรงแคว้นฉินวันนั้นตึงเครียดจนแทบจะหายใจไม่ออกอี้ชวีอ๋องก้าวอาดเข้ามาโดยท่วงท่าที่หยิ่งยโสร่างกายของเขาสูงใหญ่กำยำสวมชุดหนังสัตว์ที่คละคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและเหงื่อม้าสายตาของเขาจ้องมองไปยังฉินเจ้าเซียงอ๋องกษัตริย์หนุ่มที่ประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยแววตาดูแคลนอย่างปิดไม่มิดเขาเรียกร้องดินแดนทรัพย์สมบัติและเสบียงอาหารจำนวนมหาศาลเพื่อแลกกับการไม่ยกทัพเข้าบทขยี้แคว้นฉินขุนนางแคว้นฉินต่างกำหมัดแน่นด้วยความแค้นแต่ไม่มีใครกล้าปริปากเพราะทุกคนรู้ดีว่าหากแคว้นฉินเปิดศึกกับอี้ชวีในตอนนี้แว่นแคว้นตะวันออกจะยกทัพมาตลบหลังทันทีแคว้นฉินจะถูกกระหนาบตีจนแตกพ่ายอย่างแน่นอนในสภาวะที่หมากบนกระดานถูกต้อนเข้ามุมอับหอกดาบหมดความหมายและสติปัญญาของขุนนางทั้งราชสำนักถึงทางตันส่วนไทเฮาซึ่งประทับอยู่หลังม่านไข่มุกทอดพระเนตรมองร่างอันกำยำของกษัตริย์คนเถื่อนผู้นี้นางคำนวณสถานการณ์ในหัวอย่างรวดเร็วและเยือกเย็นนางตระหนักว่าเมื่อไม่อาจใช้กำลังเอาชนะหมาป่าได้ก็ต้องใช้เนื้อชิ้นที่หอมหวานที่สุดในการล่อลวงให้มันเชื่องและเนื้อชิ้นนั้นก็คือตัวนางเองท่านผู้ฟังครับสิ่งที่ส่วนไทเฮากำลังจะทำต่อไปนี้คือการตัดสินใจที่ฉีกทุกจารีตประเพณีทำลายทุกศีลธรรมอันดีงามและท้าทายกรอบคิดของสตรีในยุคโบราณอย่างรุนแรงที่สุดแต่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่านางพญาผู้นี้สามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อรักษาแผ่นดินของลูกชายไว้หลังจบการเจรจาอันตึงเครียดในท้องพระโรงส่วนไทเฮาไม่ได้สั่งให้ทหารขับไล่อี้ชวีอ๋องแต่นางกลับส่งนางกำนันคนสนิทไปเชิญกษัตริย์แดนเถื่อนผู้นี้ให้มาเข้าร่วมงานเลี้ยงรับรองส่วนพระองค์เป็นการลับณตำหนักการฉวนตำหนักส่วนพระองค์ที่หรูหราและมิดชิดที่สุดในวังหลังเมื่ออี้ชวีอ๋องก้าวเข้าสู่ตำหนักการฉวนเขาไม่ได้พบกับไทเฮาผู้แก่ชราหรือเคร่งขรึมตามที่คาดคิดแต่เขาพบกับสตรีในวัยสะพรั่งผู้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์อันเย้ายวนอย่างหาตัวจับยากส่วนไทเฮาในคืนนั้นไม่ได้สวมชุดคลุมสีดำอันเคร่งขรึมแต่นางสวมผ้าไหมเนื้อบางเบาที่พลิ้วไหวตามแรงลมกลิ่นหอมประหลาดจากกระถางกำยานลอยอบอวนไปทั่วห้องรอยยิ้มของนางลึกล้ำและเชื้อเชิญอี้ชวีอ๋องแม้จะเป็นนักรบที่กรำศึกมานับร้อยสนามแต่เขาคือบุรุษที่เติบโตมาในทุ่งหญ้าอันหยาบกระด้างเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับอิสตรีที่ทั้งงดงามทรงอำนาจและมีชั้นเชิงการยั่วยวนระดับปรมาจารย์กำแพงความระแวดระวังของเขาก็พังทลายลงในพริบตาส่วนไทเฮารินสุราชั้นเลิศด้วยมือของนางเองนางพูดคุยกับเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานชื่นชมในความแข็งแกร่งของทหารม้าอี้ชวีทำให้อีโก้ของกษัตริย์แดนเถื่อนพองโตจนคับห้องและในค่ำคืนนั้นเองส่วนไทเฮาก็ได้ทอดกายลงบนเตียงนอน
เพื่อสานสัมพันธ์สวาทกับศัตรูหมายเลขหนึ่งของแคว้นฉินข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์อื้อฉาวระหว่างไทเฮากับกษัตริย์คนเถื่อนแพร่สะพัดไปทั่ววังหลวงและลุกลามไปถึงราชสำนักเหล่าขุนนางอนุรักษ์นิยมต่างพากันคุกเข่าร่ำไห้หน้าตำหนักเอาศีรษะโขกพื้นจนเลือดอาบเพื่อขอให้นางหยุดการกระทำที่นำความอัปยศมาสู่ราชวงศ์พวกเขามองว่านี่คือความวิปริตและร่านรักของสตรีที่ไร้อย่างอายแต่ส่วนไทเฮาหาได้ใส่ใจเสียงกลด่าเหล่านั้นไม่นางตวาดกลับพวกขุนนางเหล่านั้นด้วยประโยคที่สั่นสะเทือนไปทั้งประวัติศาสตร์ว่าพวกเจ้ามีปัญญายกทัพไปปราบอี้ชวีหรือไม่หากปราบไม่ได้ก็จงหุบปากเสียข้ากำลังใช้ร่างกายของข้าเป็นกำแพงเมืองปกป้องแคว้นฉินหากการนอนกับบุรุษเพียงคนเดียวสามารถแลกกับชีวิตทหารฉินนับแสนนายได้ข้าก็ยินดีจะเป็นสตรีที่อัปยศที่สุดในใต้ล่าท่านผู้ฟังครับกลยุทธ์เตียงนอนของส่วนไทเฮานั้นไม่ใช่แค่การหลับนอนเพียงชั่วข้ามคืนแต่นางกำลังเล่นเกมยาวระดับจิตวิทยาที่ล้ำลึกที่สุดนางปรนเปรออี้ชวีอ๋องด้วยความสุขสมทุกรูปแบบมอบทองคำหยกและผ้าไหมให้เขาไม่อั้นนางทำให้ตำหนักการฉวนกลายเป็นกรงทองที่ขังจิตวิญญาณแห่งหมาป่าของเขาเอาไว้จากกษัตริย์นักรบที่เคยควบม้าโต้ลมหนาวอี้ชวีอ๋องเริ่มเสพติดความสะดวกสบายในวังหลวงเสพติดความหรูหราและหลงไหลในตัวส่วนไทเฮาจนโงหัวไม่ขึ้นเขาลดความระแวดระวังทิ้งกองทัพไว้ที่ชายแดนและใช้เวลาส่วนใหญ่เสวยสุขอยู่ในตำหนักของไทเฮาและเพื่อทำให้การลวงโลกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดส่วนไทเฮาถึงขั้นยอมตั้งครรภ์และให้กำเนิดพระโอรสแก่กษัตริย์อี้ชวีถึง2 องค์การมีบุตรด้วยกันทำให้ความเชื่อใจของอี้ชวีอ๋องพุ่งทะลุขีดจำกัดเขามั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าแคว้นฉินและแคว้นอี้ชวีได้หลอมรวมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเขาไม่มีความคิดที่จะบุกโจมตีแคว้นฉินอีกต่อไปความอดทนและความเสียสละอันน่าขนลุกของส่วนไทเฮาซื้อเวลาให้แคว้นฉินได้ยาวนานถึง34 ปีตลอดระยะเวลา3 ทศวรรษกว่านั้นภายใต้ความสงบสุขทางทิศตะวันตกแคว้นฉินได้ฟื้นฟูบ้านเมืองอย่างเต็มที่เว่ยหรันผู้เป็นน้องชายได้ฝึกปรือกองทัพม้าเหล็กจนแข็งแกร่งไร้เทียมทานฉินเจ้าเซียงอ๋องเติบโตจากเด็กหนุ่มผู้หวาดกลัวกลายเป็นมหาราชผู้ทรงภูมิท้องพระคลังของฉินกลับมาเต็มเปี่ยมและแคว้นฉินก็พร้อมแล้วที่จะผงาดขึ้นทวงความเป็นใหญ่กรงเล็บแห่งมังกรถูกหลับจนคมกริบในขณะที่เขี้ยวของหมาป่าถูกกระเทาะออกจนหมดสิ้นและแล้วเมื่อปีที่272ก่อนคริสตกาลวันที่หน้ากากแห่งความรักอันจอมปลอมถูกฉีกกระชากก็มาถึงในเวลานั้นแคว้นฉินแข็งแกร่งจนไม่ต้องง้อชนเผ่าอี้ชวีอีกต่อไปส่วนไทเฮาซึ่งบัดนี้มีอายุล่วงเลยเข้าสู่วัยชราแต่ยังคงความน่าเกรงขามนางมองเห็นแล้วว่าได้เวลาที่จะต้องเก็บกวาดเศษซากของกลยุทธ์นี้ให้สิ้นซากนางได้ส่งสารเชิญอี้ชวีอ๋องให้มาร่วมงานเลี้ยงส่วนตัวที่ตำหนักการฉวนเหมือนเช่นเคยอี้ชวีอ๋องซึ่งหลงไหลในความรักและเชื่อใจสตรีผู้นี้อย่างสนิทใจก็เดินทางมาเข้าเฝ้าโดยปราศจากองครักษ์คุ้มกันเช่นทุกครั้งเมื่อกษัตริย์เฒ่าแห่งอี้ชวีก้าวเข้าสู่ตำหนักที่เขาคุ้นเคยบรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมไม่มีกลิ่นกำยานที่หอมหวนไม่มีสุรารสเลิศมีเพียงความเงียบสงัดที่เย็นเยือกส่วนไทเฮานั่งอยู่บนต่างทองคำแววตาของนางที่เคยมองเขาด้วยความเสน่หาบัดนี้ว่างเปล่าและเย็นชาราวกับน้ำแข็งในขุมนรกไทเฮาอี้ชวีอ๋องเอ่ยเรียกด้วยความแปลกใจส่วนไทเฮาไม่ได้ตอบรับนางเพียงแค่ยกมือขวาขึ้นแล้วปล่อยให้ผ้าไหมผืนบางร่วงหล่นลงสู่พื้นนั่นคือสัญญาณสังหารชั่วพริบตาเดียวทหารองครักษ์ชุดดำนับ10 คนที่ดักซุ่มอยู่หลังม่านก็กระโจนออกมาพร้อมกับกระบี่ที่เงื้อขึ้นสุดแขนอี้ชวีอ๋องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงสุดขีดเขาพยายามจะชักดาบที่เอวแต่ร่างกายที่ห่างเหินสนามรบมานานกว่า30 ปีนั้นเชื่องช้าเกินไปชึกชึกชึกคมกระบี่นับ10 เล่มแทงทะลุร่างอันกำยำของกษัตริย์หมาป่าเลือดสีแดงฉานพุ่งกระฉูดอาบย้อมพื้นตำหนักการฉวนที่เขาเคยร่วมเรียงเคียงหมอนกับนาง
อี้ชวีอ๋องสุดตัวลงคุกเข่าเลือดทะลักออกจากปากเขาเงยหน้ามองสตรีที่เขารักและไว้ใจที่สุดสตรีผู้เป็นแม่ของลูกชายเขาทั้งสองคนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามความแค้นและความไม่เข้าใจส่วนไทเฮามองดูร่างที่กำลังจะสิ้นลมหายใจของอดีตคนรักด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกใดๆนางไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้สะบัดหน้าหนีนางเฝ้ามองจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเขาหลุดลอยออกจากร่างทันทีที่กษัตริย์อี้ชวีสิ้นชีพส่วนไทเฮาก็ส่งสัญญาณให้กองทัพแคว้นฉินภายใต้การนำของเว่ยหรันที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วบุกทะลวงเข้าโจมตีกองกำลังอี้ชวีที่ไร้หัวหน้าที่ชายแดนทันทีการสังหารหมู่ดำเนินไปอย่างโหดเหี้ยมกองทัพอี้ชวีที่เคยน่าสะพรึงกลัวถูกบดขยี้จนแหลกสลายแคว้นฉินฉวยโอกาสนี้ผนวกดินแดนหลงซีเป่ยตี้และซ่างจิ้นเข้ามาเป็นของตนและสร้างกำแพงยาวเพื่อป้องกันชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดชนเผ่าอี้ชวีที่คุกคามแคว้นฉินมาหลายร้อยปีถูกลบออกจากหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับจิตใจของสตรีผู้นี้ต้องทำด้วยเหล็กกล้าชนิดใดกันนางยอมพลีกายยอมทนฟังเสียงด่าทอว่าเป็นหญิงแพทย์สยายอมร่วมหลับนอนและอุ้มท้องลูกของศัตรูถึง2 คนใช้เวลาถึง34 ปีในการแสดงละครฉากใหญ่ที่สุดในชีวิตเพียงเพื่อรอจังหวะเดียวที่จะลงดาบปลิดชีพเขาด้วยมือของนางเองสำหรับส่วนไทเฮาแล้วไม่มีความรักใดไม่มีความผูกพันใดไม่แม้กระทั่งสายเลือดของลูกที่เกิดจากอี้ชวีอ๋องที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าผลประโยชน์และความอยู่รอดของแคว้นฉินนี่คือกลยุทธ์เตียงนอนที่นองเลือดและเยือกเย็นที่สุดเท่าที่โลกเคยจารึกไว้นางได้ใช้ลานตำหนักของนางเองเป็นลานประหารเชือดคอศัตรูและปูพรมแดงที่ทอด้วยเลือดให้กับลูกชายของนางเพื่อก้าวเดินไปสู่ความยิ่งใหญ่แต่ทว่าเมื่อแผ่นดินไร้เสี้ยนหนามอำนาจที่หอมหวานมักจะนำมาซึ่งความหวาดระแวงเสมอเมื่อส่วนไทเฮาชราภาพลงและลูกชายของนางเติบโตเป็นพญาอินทรีที่พร้อมจะกางปีกสงครามชิงอำนาจระหว่างแม่กับลูกจะจบลงอย่างไรท่านผู้ฟังครับการเวลาคือสัจธรรมที่โหดร้ายและเที่ยงตรงที่สุดในจักรวาลไม่ว่าอำนาจจะยิ่งใหญ่ค้ำฟ้าเพียงใดไม่ว่ากลยุทธ์จะลึกล้ำปานเทพยดาสุดท้ายแล้วทุกสรรพสิ่งย่อมต้องถูกกัดกร่อนด้วยฟันเฟืองของการเวลาส่วนไทเฮาหรือหมี่เยี่ยสตรีผู้ก้าวขึ้นมาจากจุดที่ตกต่ำที่สุดในวังหลังได้นั่งอยู่หลังม่านไข่มุกบัญชาการแผ่นดินฉินมาอย่างยาวนานถึง41 ปีท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงตัวเลข41 ปีดูนะครับมันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่มันคือเกือบครึ่งศตวรรษมันคือช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งตั้งแต่วัยหนุ่มสาวจนแก่เฒ่าตลอด4 ทศวรรษกว่านี้นางได้ปั้นแคว้นฉินที่บอบช้ำให้กลายเป็นอภิมหาอำนาจที่ไม่มีแคว้นใดกล้าต่อก่อนนางกำจัดชนเผ่าอี้ชวีขยายอาณาเขตไปกว้างใหญ่ไพศาลและสร้างระบบเครือญาติที่แข็งแกร่งประดุจกำแพงเหล็กโดยมีเว่ยหรันผู้เป็นน้องชายดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดควบคุมกองทัพม้าเหล็กนับแสนนายกลุ่มคู่อำนาจเครือญาติของส่วนไทเฮาถูกขนานนามในหน้าประวัติศาสตร์ว่า4 ตระกูลใหญ่ซื่อกุ้ยซึ่งประกอบไปด้วยน้องชายและพระญาติฝั่งมารดาพวกเขาสร้างคฤหาสน์ที่ใหญ่โตกว่าวังหลวงท้องพระคลังส่วนตัวของเว่ยหรันนั้นว่ากันว่ามีสมบัติมากกว่าท้องพระคลังของแคว้นฉินเสียอีกทุกราชองค์การทุกการตัดสินใจทางทหารล้วนต้องผ่านการอนุมัติจากหลังม่านไข่มุกและจวนของเว่ยหรันทั้งสิ้นแต่ท่านผู้ฟังครับท่ามกลางความรุ่งโรจน์ของตระกูลหมี่มีบุรุษผู้หนึ่งที่ต้องนั่งมองความยิ่งใหญ่นั้นด้วยความขมขื่นและอึดอัดใจที่สุดบุรุษผู้นั้นประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรในท้องพระโรงเขาคือฉินเจาเซียงอ๋องหรืออิ๋งจี้ลูกชายแท้ๆของนางเอง
จากเด็กหนุ่มวัย19พรรษาที่หวาดกลัวและต้องพึ่งพาพระมารดาในการปกป้องชีวิตบัดนี้ฉินเจ้าเซียงอ๋องได้เจริญวัยล่วงเลยเข้าสู่วัย60พรรษาแล้วพระองค์ทรงมีพระเกศาสีดอกเหล่าทรงผ่านประสบการณ์และเรียนรู้การปกครองมาค่อนชีวิตพระองค์ทรงเป็นพญาอินทรีที่สยายปีกกว้างพร้อมจะโผบินแต่กลับถูกกรงทองของพระมารดากักขังเอาไว้ไม่ให้โบยบินไปไหนฉินเจ้าเซียงอ๋องทรงตระหนักดีว่าตราบใดที่ส่วนไทเฮาและเว่ยหรันยังมีอำนาจพระองค์ก็เป็นได้เพียงหุ่นเชิดที่สวมมงกุฎเท่านั้นพระองค์ทรงเก็บซ่อนความทะเยอทะยานและความแค้นนี้ไว้อย่างมิดชิดรอคอยจังหวะเวลาอย่างอดทนประดุจเสือร้ายที่หมอบซุ่มรอคอยเหยื่อในพงหญ้าและแล้วฟ้าก็ประทานกฤตที่แหลมคมที่สุดมาให้พระองค์กฤตเล่มนั้นมาในรูปแบบของกุนซือพเนจรนามว่าฟ้านจวีฟ้านจวีเป็นนักปราชญ์ที่หนีตายมาจากแคว้นเว่ยเขาเป็นคนฉลาดหลักแหลมและมองเห็นรอยร้าวในราชสำนักฉินอย่างทะลุปรุโปร่งเมื่อฟ้านจวีมีโอกาสได้เข้าเฝ้าฉินเจ้าเซียงอ๋องเป็นการส่วนตัวเขาไม่ได้กราบทูลเรื่องการศึกสงครามหรือการทูตระหว่างแคว้นแต่เขากลับเลือกที่จะแทงใจดำกษัตริย์ชราผู้นี้ด้วยประโยคที่สั่นสะเทือนไปถึงวิญญาณตาอ๋องฟ้านจวีเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความคมกริบข้าน้อยเดินทางรอนแรมมาไกลเมื่อเข้าสู่แคว้นฉินข้าน้อยได้ยินผู้คนแซ่ซ้องสรรเสริญแต่เพียงว่าแคว้นฉินมีส่วนไทเฮาผู้ยิ่งใหญ่แคว้นฉินมีท่านเสนาบดีเว่ยหรันผู้เกรียงไกรแต่ข้าน้อยกลับไม่เคยได้ยินใครเอ่ยถึงต้าอ๋องเลยแม้แต่คนเดียวประชาชนรู้จักแต่มารดาและน้าชายหาได้รู้ไม่ว่าแคว้นฉินมีมหาราชประทับอยู่คำพูดของฟ้านจวีเปรียบเสมือนเข็มพิษที่ทิ่มแทงลงกลางกล่องดวงใจของฉินเจ้าเซียงอ๋องมันคือความจริงอันน่าอัปยศที่พระองค์พยายามหลอกตัวเองมาตลอดหลายสิบปีบรรยากาศในห้องหับเงียบสงัดลงจนได้ยินเสียงลมหายใจฉินเจ้าเซียงอ๋องทรงกำหมัดแน่นจนพระกระยาหารสั่นเทาดวงตาที่เคยสงบเสงี่ยมบัดนี้ลุกโชนไปด้วยไฟแห่งอำนาจที่ถูกกดทับมานานข้าควรทำเช่นไรฉินเจ้าเซียงอ๋องตรัสถามด้วยสุรเสียงที่แหบพร่าฟ้านจวีกราบทูลด้วยความหนักแน่นต้าอ๋องต้องทวงคืนพระราชอำนาจรัฐฉินต้องมีดวงอาทิตย์เพียงดวงเดียวพระองค์ต้องปลดส่วนไทเฮาลงจากการว่าราชการและเนรเทศสี่ตระกูลใหญ่ออกจากเมืองหลวงให้หมดสิ้นหากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไปแคว้นฉินจะไม่ได้แซ่อิงอีกต่อไปแต่มันจะกลายเป็นแคว้นที่แซ่หมี่พะยะค่ะท่านผู้ฟังครับการตัดสินใจครั้งนี้คือการตัดสินใจที่เจ็บปวดและทรมานที่สุดในชีวิตของกษัตริย์องค์หนึ่งเพราะศัตรูทางการเมืองที่ต้องกวาดล้างไม่ใช่ขุนนางกังฉินไม่ใช่ชนเผ่าป่าเถื่อนแต่มันคือมารดาบังเกล้าผู้ที่เคยปกป้องเขาใช้ร่างกายของนางแลกกับความปลอดภัยของเขาและปูทางอำนาจทั้งหมดมาให้เขาแต่ในโลกของการเมืองระดับมหาอำนาจความเป็นแม่ลูกต้องหลีกทางให้กับความมั่นคงของรัฐในปีที่266ก่อนคริสตกาลฉินเจ้าเซียงอ๋องได้ดำเนินแผนการรัฐประหารเงียบเบี่ยงสายฟ้าแลบพระองค์ทรงใช้อำนาจกษัตริย์ที่ซุ่มสั่งสมมาอย่างยาวนานออกราชองค์การปลดเว่ยหรันและขุนนางเครือญาติทั้งหมดออกจากตำแหน่งริบอำนาจทางการทหารและสั่งเนรเทศพวกเขากลับไปยังดินแดนสัตินาของตนเองห้ามก้าวเท้าเข้าสู่นครเสียนหยางอีกเป็นอันขาดคู่อำนาจสี่ตระกูลใหญ่ที่เคยกุมชะตาแคว้นฉินมานานกว่า40ปีพังทลายลงในชั่วข้ามคืนแล้วส่วนไทเฮาล่ะฉินเจ้าเซียงอ๋องไม่ได้สั่งประหารพระมารดาเพราะนั่นจะผิดจารีตแห่งความกตัญญูอย่างร้ายแรงแต่พระองค์ทรงบีบบังคับให้นางสละอำนาจและสั่งกักบริเวณนางให้อยู่แต่ในตำหนักลึกห้ามยุ่งเกี่ยวกับราชการแผ่นดินอีกต่อไปม่านไข่มุกที่เคยกางกั้นอยู่หลังบัลลังก์ถูกปลดลงอย่างถาวรท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงหัวอกของส่วนไทเฮาในวันนั้นดูสิครับนางพญาผู้เคยชี้เป็นชี้ตายแผ่นดินผู้เคยพลีกายเพื่อชาติบัดนี้ถูกริบอำนาจทั้งหมดโดยเงื้อมมือของลูกชายที่นางฟักทนุถนอมมากับมือมันคือความเจ็บปวดที่บาดลึกยิ่งกว่าคมกระบี่ใด
นางได้แต่นั่งมองความว่างเปล่าในตำหนักอันโอ้อาตระหนักรู้ว่ายุคสมัยของนางได้จบลงแล้วอย่างสมบูรณ์สิงโตเฒ่าที่ถูกถอดเขี้ยวเล็บทำได้เพียงรอคอยวันสิ้นลมหายใจแต่ความน่าทึ่งของส่วนไทเฮาคือนางเป็นสตรีที่ใช้ชีวิตสุดโต่งจนถึงวินาทีสุดท้ายของลมหายใจครับเมื่อนางรู้ว่าอำนาจทางการเมืองสูญสิ้นไปแล้วนางก็หันไปหาความสุขทางโลกแทนในบั้นปลายชีวิตนางมีชายหนุ่มรูปงามนามว่าเว่ยโฉฟูเป็นชายบำเรอคอยปรนนิบัติพัดวีอยู่ข้างกายนางหลงไหลในตัวชายหนุ่มผู้นี้มากจนกระทั่งในปีที่265ก่อนคริสตกาลเพียง1 ปีหลังจากถูกปลดจากอำนาจส่วนไทเฮาก็ล้มป่วยหนักจนใกล้จะสิ้นใจนางได้เขียนพินัยกรรมสั่งเสียไว้ประโยคหนึ่งว่าเมื่อข้าตายไปจงนำตัวเว่ยโฉฟูฝังทั้งเป็นลงในสุสานเพื่อให้เขาไปปรนนิบัติข้าในปรโลกด้วยคำสั่งนี้ทำให้เว่ยโฉฟูหวาดกลัวจนสติแตกเขาร้องไห้วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากขุนนางในราชสำนักขุนนางผู้หนึ่งจึงรับอาสาเข้าไปเกลี้ยกล่อมส่วนไทเฮาที่กำลังนอนซมอยู่บนเตียงขุนนางผู้นั้นกราบทูลถามว่าไทเฮาทรงเชื่อหรือไม่พะยะค่ะว่าคนตายไปแล้วยังมีความรู้สึกนึกคิดอยู่ส่วนไทเฮาตอบด้วยน้ำเสียงแหบพร่าข้าคิดว่าคนตายก็เหมือนเท่าธุลีคงไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆอีกแล้วคุณนางจึงยิ้มแล้วทูลต่อว่าในเมื่อคนตายไม่มีความรู้สึกนึกคิดแล้วไทเฮาจะนำคนที่ทรงรักไปฝังทั้งเป็นให้เสียเปล่าทำไมเล่าพะยะค่ะแต่หากไทเฮาทรงเชื่อว่าปรโลกมีจริงและคนตายมีความรู้สึกเช่นนั้นแล้วตลอดหลาย10 ปีที่ผ่านมาอดีตกษัตริย์ฉินหุ่ยเหวินอ๋องพระสวามีของนางคงทรงกริ้วแทบแย่แล้วที่เห็นพระองค์ไปหลับนอนกับอี้ชวีอ๋องและชายอื่นมากมายหากพระองค์ลงไปปรโลกแล้วเจอกับอดีตกษัตริย์ข้าน้อยเกรงว่าไทเฮาจะเอาตัวรอดจากการถูกไต่สวนไม่ทันแล้วจะมีเวลาว่างไปเสวยสุขกับเว่ยโฉฟูได้อย่างไรพะยะค่ะเมื่อส่วนไทเฮาได้ยินตรรกะอันแสนยอกย้อนนี้นางก็นิ่งอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆแม้ในวาระสุดท้ายสติปัญญาและความเป็นคนเด็ดขาดของนางก็ยังคงอยู่นางมองเห็นความไร้สาระของคำสั่งตนเองจึงถอนหายใจและสั่งยกเลิกพินัยกรรมนั้นปล่อยเว่ยโฉฟูไปและในเดือนตุลาคมปีที่265ก่อนคริสตกาลนางพญาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งแคว้นฉินส่วนไทเฮาหรือหมี่เยี่ยก็ได้เสด็จสวรรคตอย่างสงบปิดตำนานสตรีผู้พลิกฟ้าคว่ำดินลงอย่างสมบูรณ์แบบท่านผู้ฟังครับแม้บั้นปลายชีวิตของนางจะจบลงด้วยการถูกริบอำนาจแต่มรดกที่นางทิ้งไว้นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะปฏิเสธได้41 ปีแห่งการกรุยทางของส่วนไทเฮาได้ทำให้แคว้นฉินกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบนางกำจัดภัยคุกคามด้านหลังสร้างระบบราชการที่แข็งแกร่งและรวมศูนย์อำนาจไว้อย่างเบ็ดเสร็จนางได้รวบรวมฟืนและเชื้อเพลิงทั้งหมดกองไว้จนเป็นภูเขาและในอีกเพียงไม่กี่ทศวรรษต่อมาเหลนชายของนางนามว่าอิ่งเจิ้งจะเป็นผู้จุดไม้ขีดไฟโยนลงไปบนกองเชื้อเพลิงนั้นพระองค์จะควบม้าเหล็กเหยียบย่ำ6 แคว้นตะวันออกจนราบคาบรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวและสถาปนาตนเองเป็นจินสี่ฮ่องเต้หากปราศจากความอำมหิตความเสียสละและกลยุทธ์อันไร้ก้นบึ้งของสตรีบรรณาการพ่วงท้ายที่ชื่อหมี่เยี่ยแผ่นดินมังกรอาจไม่มีวันได้เห็นการรวมชาติของจินสี่ฮ่องเต้ก็เป็นได้จบลงไปแล้วครับสำหรับมหากาพย์ชีวิตของนางพญาหมี่เยี่ยส่วนไทเฮาองค์แรกแห่งประวัติศาสตร์จีนท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจพลีกายสยบอี้ชวีอ๋องของนางคือวีรสตรีผู้เสียสละเพื่อชาติหรือเป็นเพียงนักการเมืองที่อำมหิตไร้หัวใจคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดความเข้มข้นในตอนต่อไปแต่เดี๋ยวก่อนครับเรื่องราวของหมี่เยี่ยไม่ได้มอบแค่ความบันเทิงทางประวัติศาสตร์
แต่มันยังซ่อนบทเรียนจิตวิทยาองค์กรและการบริหารอำนาจที่ล้ำลึกมากๆ โดยเฉพาะความท้าทายที่ผู้นำหญิงต้องเผชิญ ท่านผู้ฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ช่วงเวลาที่เราจะถอดหน้ากากทางประวัติศาสตร์ แล้วนำพฤติกรรมของตัวละครมาวางบนโต๊ะผ่าตัด ชำแหละให้เห็นถึงแก่นแท้ของจิตวิทยาการเมือง และบทเรียนทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมหากาพย์สยบแผ่นดิน เรื่องราวของส่วนไทเฮาหรือหมี่เยี่ยไม่ใช่เพียงแค่ตำนานวังหลังที่เต็มไปด้วยความริษยา แต่นี่คือเคสสตัดดี้หรือกรณีศึกษาที่คลาสสิกที่สุดของการก้าวขึ้นสู่อำนาจของผู้นำหญิงท่ามกลางดงหมาป่าที่เต็มไปด้วยบุรุษเพศข้าพเจ้าขอพาท่านผู้ฟังมาเจาะลึก3ประเด็นสำคัญที่จะทำให้เรามองสตรีผู้นี้เปลี่ยนไปตลอดกาลครับประเด็นที่ 1 ปรากฏการณ์หน้าผาแก้ว The Glass Cliff เมื่อวิกฤตคือโอกาสเดียวของสตรีในโลกยุคปัจจุบันหรือในแวดวงองค์กรธุรกิจระดับโลกเรามักจะได้ยินคำว่า the glass ceiling หรือเพดานแก้วที่หมายถึงอุปสรรคที่มองไม่เห็นซึ่งคอยกีดกันไม่ให้ผู้หญิงก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงได้ใช่ไหมครับแต่นักจิตวิทยาองค์กรได้ค้นพบอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่โหดร้ายกว่านั้นเรียกว่าปรากฏการณ์ the glass cliff หรือหน้าผาแก้วครับปรากฏการณ์นี้อธิบายว่าผู้หญิงมักจะได้รับโอกาสให้ขึ้นเป็นผู้นำองค์กรก็ต่อเมื่อองค์กรนั้นกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตสูงสุดหรือกำลังจะล้มละลายเพราะในยามที่สถานการณ์ปกติและราบรื่นผู้ชายมักจะผูกขาดอำนาจไว้แต่พอเรือกำลังจะจมผู้ชายมักจะก้าวถอยหลังแล้วผลักผู้หญิงขึ้นไปกุมพวงมาลัยแทนหากผู้หญิงแก้ปัญหาไม่ได้เธอก็จะถูกผลักตกลงไปจากหน้าผาแก้วและถูกสังคมประณามว่าเห็นไหมล่ะให้ผู้หญิงนำก็พังแบบนี้แหละส่วนไทเฮาคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของปรากฏการณ์ The Glass Cliff เมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วครับลองย้อนกลับไปดูสิครับนางไม่ได้ถูกเชิญให้มาเป็นไทเฮาว่าราชการหลังม่านในยุคที่แคว้นฉินสงบสุขและร่ำรวยแต่นางต้องก้าวขึ้นมาในวินาทีที่ฉินอู่หวังสวรรคตกระทันหันบัลลังก์ว่างเปล่าองค์ชาย10 กว่าคนกำลังจะฆ่ากันเองเพื่อชิงอำนาจและชนเผ่าอี้ชวีกำลังจะยกทัพม้ามาเหยียบเมืองหลวงนี่คือวิกฤตระดับชาติที่แคว้นฉินกำลังจะล่มสลายในวินาทีที่ขุนนางชายอก3 ศอกทั้งราชสำนักกำลังสับสนและหวาดกลัวส่วนไทเฮาเป็นคนเดียวที่กล้าก้าวออกมายืนริมหน้าผานางใช้ความเด็ดขาดที่บุรุษยังต้องอายสั่งไว้หรันกวาดล้างกบฏจนเลือดนองวังและกล้ารับหน้าเสือบริหารแคว้นที่เต็มไปด้วยบาดแผลนางรอดชีวิตจากหน้าผาแก้วนี้มาได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เพราะนางมีความเหี้ยมโหดและเด็ดขาดมากพอที่จะโยนความอ่อนแอทิ้งไปแล้วสวมวิญญาณนักล่าอย่างเต็มตัวบทเรียนสำหรับโลกธุรกิจคือเมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในยามวิกฤตจงอย่าเพิ่งดีใจกับตำแหน่งที่ได้มาแต่จงตระหนักไว้เสมอว่าคุณกำลังยืนอยู่บนหน้าผาแก้วและสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณรอดไปได้คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดการตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตและความพร้อมที่จะมือเปื้อนเลือดเพื่อกอบกู้สถานการณ์ประเด็นที่ 2 มาตรฐานคู่ Double Standard และเสน่หาในฐานะอาวุธระดับรัฐศาสตร์เมื่อเราพูดถึงฉากที่ส่วนไทเฮาพรีกายให้กับอี้ชวีอ๋องปรนเปรอศัตรูจนยอมละทิ้งกองทัพและถึงขั้นมีลูกด้วยกันถึง2 คนนักประวัติศาสตร์สายอนุรักษ์นิยมและลัทธิขงจื้อในยุคหลังต่างพากันรุมสับนางอย่างเมามันครับพวกเขาด่าทอนางว่าเป็นสตรีที่ร่านรักไร้อย่างอายทำลายเกียรติยศของราชวงศ์แต่นี่คือความย้อนแย้งและมาตรฐานคู่ที่น่าซื่อใจคดที่สุดของประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยบุรุษครับท่านผู้ฟังลองคิดตามสิครับกษัตริย์ผู้ชายในประวัติศาสตร์จีนมีสนมเป็นร้อยเป็นพันส่งลูกสาวส่งน้องสาวของตัวเองไปแต่งงานบรรณาการกับกษัตริย์แคว้นอื่นหรือแม้กระทั่งส่งไปให้ชนเผ่าป่าเถื่อนย่ำยีเพื่อแลกกับข้อตกลงหยุดยิง
สังคมกลับยกย่องกษัตริย์ชายเหล่านั้นว่าเป็นนักการทูตที่ชาญฉลาดและยกย่องกลยุทธ์นั้นว่าเป็นการแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีแต่พอผู้มีอำนาจสูงสุดเป็นผู้หญิงและนางใช้วิธีส่งตัวเองไปเป็นเครื่องบรรณาการบนเตียงนอนเพื่อซื้อความสงบสุขให้รัฐนางกลับถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงแพทย์สยาในมุมมองของรัฐศาสตร์เชิงประจักษ์ Realism สิ่งที่ส่วนไทเฮาทำคือการใช้ Cost Benefit Analysis หรือการวิเคราะห์ต้นทุนและผลกำไรที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ครับนางยอมใช้ร่างกายของตนเองและยอมรับคำคอรหาเพื่อแลกกับเวลา 34 ปี เวลาที่ปราศจากสงครามทางทิศตะวันตกเวลาที่ช่วยรักษาชีวิตทหารและชาวบ้านแคว้นฉินนับแสนคน และเป็นเวลาที่มากพอให้แคว้นฉินฟื้นฟูความยิ่งใหญ่จนกลับมาบดขยี้ศัตรูได้ในที่สุดส่วนไทเฮาเข้าใจหลักการข้อหนึ่งอย่างถ่องแท้ นั่นคือในเกมการเมืองระดับชาติศีลธรรมส่วนตัวเป็นสิ่งที่ไร้สาระ หากมันทำให้แผ่นดินต้องล่มสลายนางเปลี่ยนความอ่อนแอทางสรีระของสตรีให้กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่ารถม้าศึกนับหมื่นคันความอดทนในการแสดงละครตบตาอี้ชวีอ๋องนานกว่า3 ทศวรรษก่อนจะสั่งฆ่าเขากับมือคือความอำมหิตที่สะท้อนให้เห็นว่าสำหรับนางพญาผู้นี้ความรักเป็นเพียงภาพลวงตาแต่อำนาจและความอยู่รอดของรัฐคือความจริงเพียงหนึ่งเดียวประเด็นที่ 3 วังวนแห่งอำนาจที่กลืนกินสายเลือดและทักษะการสละเรือ Exit Strategyความย้อนแย้งที่น่าเศร้าที่สุดในชีวิตของส่วนไทเฮาคือจุดเริ่มต้นและจุดจบของอำนาจนางครับในตอนแรกนางต่อสู้ดิ้นรนและมือเปื้อนเลือดก็เพื่อหมายจะปกป้องฉินเจ้าเซียงอ๋องผู้เป็นลูกชายนางกางปีกปกป้องเขาจากพายุฝนทั้งการเมืองแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลาย10 ปีปีกที่เคยปกป้องกลับกลายเป็นเพดานเหล็กที่กดทับไม่ให้ลูกชายได้เติบโตนี่คือปัญหาใหญ่ของผู้นำยุคบุกเบิกหรือ Founder Syndrome ในโลกธุรกิจเลยครับผู้ก่อตั้งธุรกิจหลายคนที่สร้างบริษัทมากับมือผ่านร้อนผ่านหนาวและวิกฤตมามากมายมักจะมีความเชื่อลึกๆว่าถ้าไม่มีฉันบริษัทนี้ต้องพังแน่ๆความหวังดีและความห่วงใยนี้ทำให้อดไม่ได้ที่จะเข้าไปก้าวก่ายควบคุมและรวบอำนาจไว้เบ็ดเสร็จจนลืมไปว่าทายาทรุ่นต่อไปหรือผู้บริหารคนใหม่ก็ต้องการพื้นที่ในการลองผิดลองถูกและพิสูจน์ตัวเองเช่นกันส่วนไทเฮาหลงไหลในรสชาติของอำนาจและการว่าราชการหลังม่านจนละเลยเสียงสะท้อนจากพระทัยของลูกชายที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนางปล่อยให้เครือญาติอย่างเว่ยหรันมีอำนาจล้นฟ้าข้ามหัวกษัตริย์ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งรัฐความผิดพลาดในการขาด Exit Strategy หรือกลยุทธ์การลงจากหลังเสืออย่างสวยงามทำให้นางต้องเผชิญกับจุดจบที่เจ็บปวดคือการถูกลูกชายแท้ๆของตนเองทำรัฐประหารเงียบยึดอำนาจและกักบริเวณในบั้นปลายชีวิตบทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าศิลปะที่ยากที่สุดของการเป็นผู้นำไม่ใช่ศิลปะในการได้มาซึ่งอำนาจแต่เป็นศิลปะในการรู้ว่าเมื่อใดควรปล่อยมือหากส่วนไทเฮารู้จักสละอำนาจคืนบัลลังก์ให้ลูกชายในเวลาที่เหมาะสมนางอาจจะได้รับการยกย่องและประทับอยู่ในตำแหน่งชนนีแห่งรัฐยังมีความสุขไปตลอดกาลท่านผู้ฟังครับเส้นทางชีวิตของหมี่เยี่ยส่วนไทเฮาคือบทกวีสีเลือดที่ถูกจารึกไว้บนหน้าผาแห่งการเวลานางเป็นทั้งเหยื่อผู้ถูกกดขี่เป็นมารดาผู้เสียสละเป็นทรราชผู้อำมหิตและเป็นรัฐบุรุษหญิงผู้ยิ่งใหญ่นางฉีกทุกกฎเกณฑ์ของยุคสมัยและพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าในสมรภูมิแห่งการแย่งชิงแผ่นดินอิสตรีก็สามารถสร้างความสั่นสะเทือนได้ไม่แพ้บุรุษใดแม้ชื่อของนางจะถูกนักประวัติศาสตร์บางกลุ่มพยายามบดบังแต่รากฐานที่นางสร้างไว้ก็ได้หล่อหลอมให้แคว้นฉินแข็งแกร่งจนไม่มีใครต้านทานได้อีกต่อไปและมันคือรากฐานสำคัญที่ปูทางให้เหลนชายของนางก้าวขึ้นไปร่วมแผ่นดินจีนและสถาปนาตนเองเป็นจินสี่ฮ่องเต้ในอีกไม่กี่ทศวรรษถัดมาสำหรับวันนี้เรื่องราวความเข้มข้นของมหากาพย์เลียดก๊กขอจบลงเพียงเท่านี้ครับหากท่านผู้ฟังชื่นชอบการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ที่ดิ่งลึกและเห็นภาพแบบนี้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้ากับมหากาพย์เลียดกก ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันกลยุทธ์ และไม่ตกลงจากหน้าผาแก้วของชีวิตนะครับ สวัสดีครับ